สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแชร์2สัญญาณที่บ่งบอกถึงระดับความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะสัญญาณข้อที่1อันนี้สังเกตง่ายๆสังเกตง่ายมากๆก็คือเสียงหัวเราะคุณสังเกตได้เลยว่าถ้าคู่ไหนที่ยังคงมีเรื่องราวหรือยังคงมีสิ่งต่างๆมาแบ่งปันกันแล้วสามารถที่จะยิ้มหรือสามารถที่จะหัวเราะไปด้วยกันได้ความสัมพันธ์ของคู่นั้นอยู่ในระดับดีหรือดีเยี่ยมนะคะในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดคู่ไหนที่จำไม่ได้แล้วว่าหัวเราะด้วยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าระดับความสัมพันธ์ของคู่นั้นน่ะคู่รักคู่นั้นน่ะเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ ส่วนสัญญาณข้อที่2นะคะก็คือการเคารพหรือการให้เกียรติซึ่งกันและกันความเคารพในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงการที่จะต้องมากราบไหว้บูชาสามีหรือภรรยาคุณทุกเช้าทุกเย็นนะคะแต่ความเคารพในที่นี้หมายถึงคุณให้เกียรติคู่ของคุณให้เกียรติสามีภรรยาคุณการให้เกียรติอาจจะเริ่มตั้งแต่ให้เกียรติในความเป็นตัวตนของเขาไม่พยายามที่จะไปเปลี่ยนอะไรเขาให้เกียรติในชาติกำเนิดในถิ่นกำเนิดของเขาให้เกียรติในศาสนาที่เขานับถือให้เกียรติพ่อแม่พี่น้องเขาคุณสังเกตได้เลยว่าคู่รักคู่ไหนที่ไม่มีความเคารพในตัวของกันและกันเนี่ยมันจะทำให้ความรักของพวกเขาจืดจางลงไปได้อย่างรวดเร็วเช่นสามีที่ชอบว่าภรรยาต่อหน้าคนอื่นหรือว่าต่อหน้าเพื่อนๆภรรยาที่ชอบดูถูกอาชีพดูถูกหน้าที่การงานของสามีตัวเองคุณจะไม่สามารถรักคนที่คุณไม่ให้เกียรติเขาได้นาน